เป็นน้ำแข็งตรงนี้ยังเห็ดยังมีน้ำหนักอยู่ยังชื้นอยู่ไปฝั่งนู้นโอ้โหเห็ด เห็ดนิ่มกับปุยนุ่นอีกไอเบาวิวคือเห็ดแห้งมากค่ะทุกคนยังแห้งเลยพ่อบอกมั่งเตียงแห้งก็แห้งโพดดูเห็ดยังเยอะถ้าไม่แห้งเนี่ยโอ้โหได้หลายเลยยังโคตรเดี๋ยวนี้มาดูใกล้ๆอันนี้ก็คล้ายนะไม่ใช่นะเด้อพี่น้องอ่อนแอก็แพ้ไปจับพี่น้องมุมก่อนจับอยู่ทั้งใดหรอกค่ะดอกนี่ไหมทุกคนก่อนนี่แต่ดอกง่ายๆสมบูรณ์หนูจะมองไม่เห็นเดินเหยียบเข้าไปกรอบถึงได้มองต่ำลงได้แห้งตอนนี้คือเขานิ่มลงมาบ้างนิดนึงนะคะเขาพอแบบตัดได้มั่งนะต้องขาดูเขาอยู่เรียงอันนี้นะทุกคนดูแม่จะเอายังไงโอ้โหถึงพิสดารแท้ใหญ่มากเราจะมองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมนี่เสียงบอกปุ๊กเสียงปุ๊ก
นี่ไงโอ้แต่มันเป็นมันอยู่กับเห็ดเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคู่เหมือนเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคนคนอยากรู้เห็นไหมแต่ว่าตรงนี้มันจะนูนน่ะแล้วก็ใต้ข้างใต้มันจะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนนะกลีบเขาจะเป็นอย่างนี้แต่อันนี่คือเห็ดกินได้นะคะเขาจะเนี่ยเขาจะเป็นรูลงไปอันเนี้ยกลีบเขาจะเป็นเส้นคงวาสวยมากเห็ดแห้งมากเลยทุกคนเห็ดนี่มีน้ำหนักเลยเห็ดแห้งค่ะเห็ดมันแห้งไรอันนี้ปล่อยเอาสักเดียว